ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราแมทช์นะครับน้องคนนี้ติดอะไรเช่นมองการทำงานเป็นความเครียดไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่ก็อาจจะติดที่ความคิดนะความคิดเขามองว่างานยากถูกไหมใช่ไหมงานยากก็เครียดถูกไหมแต่ว่างานยากก็คือความหมายที่เขาให้แปลเป็นเรื่องท้าทายได้ไหมถ้าเกิดให้เขามองเป็นท้าทายนะครับรู้สึกโดนกลั่นแกล้งจากหัวหน้าที่ให้งานเยอะก็รู้สึกถูกไหมเขารู้สึกจริงๆเขาคิดว่าอะไรฮะเขาคิดลบกับหัวหน้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยความเชื่อความคิดความรู้สึกมันเชื่อมกันอยู่เนาะมันเชื่อมกันอยู่นะครับกังวลกับเป้าหมายและคิดว่าทำไม่ได้นะครับกังวลกับเป้าหมายคิดว่าทำไม่ได้เป็นไงฮะก็เป็น belief เป็น limiting belief นะฮะคิดว่าทำไม่ได้ก็คือจริงเชื่อก็ส่งผลไปที่คิดนะครับมีทัศนคติเชิงลบอันนี้ก็คิดนะครับต่อองค์กรนะฮะไม่กล้าตัดสินใจเพราะกลัวความล้มเหลวมีกลัวนี่อาจจะเป็นประสบการณ์ถูกไหมฮะประสบการณ์เคยทำแล้วมันไม่สำเร็จได้หรอไหมครับกับเรื่องที่มันยากก็เลยกลัวนะครับเพราะว่ากลัวนี้มันก็จะมีกลัวไม่ดีพอกลัวไม่ได้รับการยอมรับกลัวถูกปฏิเสธอะไรพวกนี้นะครับก็คงไม่ได้ลงลึกให้กับพวกเรานะฮะแต่เดี๋ยวจะเชื่อมไปที่สไลด์ต่อเลยมาทวนให้ตรงนี้นิดหนึ่งชอบแสดงออกทางอารมณ์นะครับในการทำงานก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมเขาบอกว่าคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีอาจจะมาจากค่านิยมที่ดีของเขาก็ได้นะครับเขาแสดงออกทางอารมณ์ในการทำงานคือเขาอยากได้รับผลลัพธ์ที่ดีเป็นคน perfectionist นะครับเช่นหัวหน้าเราเป็นคนที่ละเอียดนะครับก็จะไม่ค่อยชอบคนที่แบบสับเพ่าแต่ถ้าเกิดหัวหน้าเราเป็นคนง่ายๆก็จะไม่ค่อยชอบพวกช่างถามเนี่ยก็เป็นตัว value ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดไปเจาะลึกนะครับแล้วหลายคนก็คงอาจจะไปเรียนพวก DISC ศาสตร์4ทิศหรืออะไรเนี่ยแกะอะไรแล้วแต่อันนั้นเป็นแค่มุมมองเล็กๆเท่านั้นเองนะครับเราเป็นโค้ชเราเรียนแล้วเราไม่ควรจะจัดว่าใครเป็นคนแบบไหนเราควรจะไปดูเขาที่อีเวนต์ไปนะครับหลุมพรางของอาจารย์คืออีเวนต์ที่เขาเกิดขึ้นสับสนว่าเรื่องใดควรทำเองเรื่องใดควรให้ผู้อื่นทำตัวนี้ก็คือเป็นตัว value ที่เมื่อกี้เราคุยแล้วถูกไหมฮะเขาเลยอยากให้งานออกมาดีถูกไหมครับเป็นคนรับผิดชอบก็เลยไม่แน่ใจว่าจะทำเองดีหรือให้คนอื่นทำเองดีนะครับงั้นพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้โอเคพอเรามองเขาเชิงบวกแล้วเรารู้ที่มาสาเหตุแล้วอาจารย์คร่าวๆเนาะเพราะว่าถ้าสอนลึกมากกว่านี้มันก็จะกลายเป็นหลักสูตรเรียกว่า life coaching นะครับเป็นสอนที่เชิง life นะครับพวกเราคงเอาแค่ SRD as a coach เนาะไม่แน่ใจสอนมาครึ่งวันยากไปไหมครับใครรู้สึกว่าไม่ยากใครพอไหวพอไหวนะครับแต่ไปต่อนะฮะคืออยากให้ได้ลึกๆแต่ว่าก็จะลึกๆในระดับหนึ่งเนาะไม่ใช่ห่วงความรู้เนาะยินดีให้นะแต่กลัวว่าท่านกลับไปแล้วเดี๋ยวจะแบบงงไปหมดนะฮะถ้าเกิดถามแบบลึกๆอยากถามลึกเชิญถามอาจารย์จะตอบลึกจริงๆสอนตรงนี้ก็สอนลึกมากแล้วไม่ได้สอนที่มินนิ่งนะครับเพราะมินนิ่งมั่นใจว่าเดี๋ยวท่านไปหาความรู้ที่ไหนก็ได้หรือเดี๋ยวท่านเชิญวิทยากรท่านอื่นๆมาสอนท่านก็จะได้ความรู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับอันนั้นมีอยู่แล้วแต่อาจารย์อยากจะสอนที่ mindset ของท่านมากกว่าบอกว่าเทคนิคที่ทำให้พนักงานเอาชนะหลุมพรางอาจารย์ก็เอามาเป็นตัวอย่างนะเป็นบางส่วนนะครับการปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ให้เขามองเชิงบวกเขามองเชิงลบกับงานโอ้พี่มันยากไม่แน่ใจว่าเธอมองงานนี้มันท้าทายในเรื่องอะไรบ้างเคยถามน้องแบบนี้ไหมพี่มันยากแล้วเธอคิดว่าถ้าทำเสร็จแล้วจะเกิดผลลัพธ์พี่เป็นประโยชน์ในเรื่องอะไรเคยถามไหมไม่เคยพี่มันยากทำไม่ได้หรอกมั้งพี่แล้วเวลามันก็จำกัดด้วยโอเคเธอลองเล่าให้พี่ฟังซิว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เธอเจองานยากๆเธอทำมันอย่างไรไปถาม success pattern ให้เขาเล่าเรื่องภาคภูมิใจเคยใช้ไหมพี่มันยากเธอลองบอกพี่ซิเธอมีข้อดีอะไรเธอมีข้อดีอะไรยากก็คืออารมณ์เชิงลบไหมกลัวใช่ไหมเธอมีข้อดีอะไรเคยถามน้องไหม
พี่มันยากอะทำไม่ได้หรอกพี่โอเคแล้วถ้าเกิดเธอทำไปอะสมมติทำได้อะเธอคิดว่าจะได้ประสบการณ์เรื่องอะไรง่ายไหมถามตามนี้เลยง่ายไหมถามว่า leading question ไหม leading question นิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ช่วยเราได้ไหมหน้างานประมาณนี้ก็พอนะถูกไหมน้องมาด้วยอะไรไม่รู้แหละถามประมาณนี้เลยข้อไหนก็ได้โอเคไหมครับเดี๋ยวอาจารย์แสดงให้ดูใครจะเป็นโค้ชชี่อาจารย์ถามเก๊กนะเมื่อกี้เก๊กได้ประโยชน์นะคนเป็นโค้ชชี่ได้ประโยชน์ไหมเก๊กได้เนาะเดี๋ยวถามตามนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะถามตามนี้มาถึงมาบ่นให้ฟังเลยแล้วเดี๋ยวพวกเราค่อยๆคิดนะจะดูไหมดูอาจารย์ไหมดูเนาะเพราะว่าท่านชอบดูโรลเพลย์เนาะมาเชิญเลยครับอาจารย์ไม่ไปยุ่งกับเรื่องของท่านเลยอาจารย์แค่ถามตามนี้ได้ไหมใครเสียสละให้ออกมาชื่ออะไรคะใช่น้องพลอยขอเสียงปรบมือให้น้องพลอยครับพลอยไม่ต้องห่วงนะเรื่องของพลอยเป็นความลับอยู่แล้วเราไม่ไปพูดต่อใช่ค่ะพลอยเป็นโค้ชพลอยปรึกษาอาจารย์เลยมีเรื่องอะไรอยากปรึกษาเนี่ยวันนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีเรื่องอะไรปรึกษาแต่สมมุติเหตุการณ์เราให้คำปรึกษาพี่คนหนึ่งได้ไหมคะเป็นพี่คนนั้นมีปัญหาอย่างเงี้ยต้องเป็นเรื่องงานค่ะอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเรื่องงานก็ได้เกินเรื่องให้ฟังนิดนึงเลยนะคะเป็นพี่ใช่ไหมพอจะเป็นพี่ไม่หนูจะเป็นพี่คนนั้นที่มาปรึกษาใช่ต้องเกิดเรื่องราวก่อนนะไม่ต้องเลยต้องเลยใช่ไหมคะคือมีอะไรพลอยพลอยได้งานใหม่ค่ะแล้วพลอยรู้สึกว่าพลอยทำงานไม่ได้พลอยโดนกดดันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีศักยภาพเนี่ยค่ะพลอยลองเล่าให้ฟังหน่อยพลอยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าสิ่งที่พลอยภูมิใจมากที่สุดเลยตอนพลอยทำงานที่นี่คืออะไรพลอยเพิ่งเริ่มงานที่นี่ค่ะพลอยก็เลยไม่ที่อื่นก็ได้พลอยเป็นพี่เขาอยู่นะใช่เป็นพี่เขาเดี๋ยวคิดกันค่ะเป็นพี่เขาเป็นไม่ได้ไงมันแน่โอเคพลอยไม่มีปัญหาเลยต้องขออนุญาตคืนพลอยเป็นที่โต๊ะขอเสียงปรบมือให้พลอยครับผมใครมีหลุมพรางอะไรดูชีวิตพวกเราราบรื่นกันมากมีอะไรที่อึดอัดใจมีอะไรที่แบบว่าตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่สักเซสมีอะไรที่รู้สึกว่าต้องเป็นของเราเอาง่ายๆเป็นเป้าหมายแล้วเราไม่สักเซสไม่ต้องไปมีปัญหากับคนอื่นก็ได้เป็นของเราใช่พอมีอะไรปรึกษาจะหนูรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่หนูอยากจะทำอยากจะพัฒนาแต่ว่าลูกพี่ของหนูเนี่ยเขาจะแบบอยู่แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วจะหาเรื่องทำไมอะไรประมาณเนี้ยโอเคค่ะสิ่งที่พออยากได้คำตอบหลังจากคุยกับอาจารย์แล้วอยากได้คำตอบอยากได้คำตอบอะไรไม่ได้คาดหวังสิ่งที่พลอยตั้งใจแล้วก็ลูกพี่ของพลอยบอกว่าโอเคก็ดีอยู่แล้วจะไปทำไมพลอยรู้สึกไงกับประโยคนั้นแต่ก่อนเราก็จะแบบเหมือนแต่ก่อนเราก็จะไฟแรงกว่านี้นะคะแล้วเราก็จะอยากทำเราก็จะแบบพี่อย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเราก็จะแบบอย่างนี้ก็ดีแล้วพี่เราก็ไม่เหนื่อยเนี่ยค่ะเรารู้สึกไงกับการที่เรารู้สึกยังไงอะคะรู้สึกยังไงก็คือก็ถ้ามีโอกาสก็ทำแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสก็ทำที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ยให้มันดีที่สุดแค่นี้ค่ะให้มันมีปัญหาได้น้อยที่สุดค่ะก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจะต้องการจากอาจารย์ก็ต้องกลับไปนั่งที่เหมือนเดิมขอเสียงปรบมือให้บอยครับผมจริงๆมีเยอะแต่อาจารย์ไม่ได้เข้าสไลด์ไม่ได้ก็เลยไม่โค้ชจริงๆเขามีปัญหาเยอะแต่ต้องเป็นเซสชันอีกเซสชันหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเคสพอยต์มาครับแต่ว่าเป็นอีกเซสชันหนึ่งอันนี้เอาแค่นี้เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าคืออาจารย์จะโค้ชตามที่อาจารย์สอนอย่างนี้ดีกว่าครับทุกหลักสูตรของอาจารย์คือไม่โค้ชมากกว่าที่สอน
เพราะพวกเราไม่มีรีสอร์ทพวกเราไม่มีทางเข้าใจขนาดโค้ดตามที่สอนโค้ดตามบรรทัดสไลด์ท่านยังงงเลยนึกออกไหมเพราะการโค้ดมันละเอียดมากครับมันละเอียดมากเข้าใจคำว่าละเอียดไหมคือขนาดโค้ดตามที่สอนไปท่านยังมาอย่างนี้ได้ไงวะนึกออกไหมถ้าเกิดอยู่ๆไปโค้ดแบบแสดงศักยภาพการโค้ดให้พวกเราดูก็ไม่เกิดประโยชน์พวกเราฟังอาจารย์ไม่มีทางเข้าใจอาจารย์โค้ด executive โค้ดมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับฟังปุ๊บรู้แล้วมีประเด็นอะไรแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับนี้ไงก็เลยยังไม่โค้ดนะครับเดี๋ยวจะโค้ดโกโมเดลให้นะครับเอานี้มีใครไหมถ้าไม่มีท่านก็โค้ดกันเองก็ได้แต่รอบนี้นับ1 2 3นะครับอีกคนหนึ่งเป็นคนฟังนะครับ1 2 3โอเคมาดีนะครับมีโต๊ะหลังอาจจะต้องขอยืมวิทยากร1 ท่านเป็นครับนับ1 2 3ในแถวเราเลยครับโอเค2แล้วก็มีท่านอาจารย์แจ็ค3โอเคเชิญครับ1โอเคหันหน้า1ไปหันหน้า2 3นะครับโอเค1เป็นโค้ด1เป็นโค้ดนั่งอยู่ที่นั่นแหละครับ1เป็นโค้ดโอเค1เป็นโค้ดนะ1เป็นโค้ด2เป็นโค้ชจี้2เป็นโค้ชจี้3เป็นผู้สังเกตการณ์เดี๋ยวเราค่อยวนนะนะครับนั่งกันปกตินะครับ1นะครับ1เป็นโค้ด2เป็นโค้ชจี้เพราะฉะนั้น2ก็มีเรื่องมาปรึกษาเล็กๆนะครับไม่ใช่เรื่องงานก็ได้นะครับเช่นรู้สึกว่าช่วงนี้ก็แบบน้ำหนักเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยโอเคเครียดกับงานมากนิดนึงแบบอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาอยากจะออกกำลังกายไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยโอเคเบอร์3สำคัญมากนะครับเบอร์3ต้องโน้ตไว้ว่าเบอร์1เบอร์3โน้ตว่าเบอร์1ทำอะไรบ้างที่ดีนะครับเช่นใช้คำถามเปิดเชิงบวกชวนคิดไม่ได้แนะนำนะครับทำอะไรได้ดีนะครับเบอร์1ทำความรู้สึกที่ดีกับโค้ชจี้เบอร์1นะครับทำดีเบอร์3ดูเบอร์1อย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าบังเอิญเบอร์1มีอารมณ์หรือโมโหหรือแนะนำมากเกินไปนิดนึงคำถามนำไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าแนะนำตรงๆเลยให้ส่งสัญญาณติ๊ดๆให้เปลี่ยนมาเป็นคำถามแค่นั้นเองสนุกโอเคไหมครับแม้ผู้สังเกตการจะช่วยเบอร์1ช่วยโค้ชได้เยอะแบนโค้ดอย่าไปถือว่าเขาตำหนิเนาะแต่ว่าเบอร์1ไม่ต้องไปทักบ้างนะแค่ส่งสัญญาณติ๊ดๆไม่ใช่บอกว่าผิดแล้วไม่ต้องนะครับเพราะเราฝึกกันเห็นไหมครับเบอร์1โค้ดเบอร์2เบอร์3ดูเบอร์1แล้วก็โน้ตสิ่งที่ทำได้ดีพร้อมส่งสัญญาณกรณีซึ่งเริ่มพูดแนะนำมากเกินเชิญครับแอคชั่นให้เวลา5 นาทีโอเคครับมีเคสไหนอยากจะส่งขึ้นมาหน้าเวทีบ้างอาจารย์รู้อยู่แล้วคุณน้ำเขา acting อยู่อาจารย์รู้อยู่ใครครับมีเคสไหนไหมที่อยากจะลองมาให้อาจารย์โค้ดดูตามสไลด์นี้เชิญครับคุณอะไรนะอาจารย์ขอโทษนะเอาคุณโจ้ใช่ขอเสียงปรบมือให้คุณโจ้ครับสนุกนะเราเรียนแบบสนุกครับอันนี้เป็นเคสที่สมมติขึ้นมานะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะโอเคของผมเป็นปัญหาของเรื่องเงินนะครับเงินไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวผมเอาเรื่องหนึ่งเนาะได้ครับคุณโจ้มีอะไรคือผมมีเรื่องมาปรึกษาครับคือตอนนี้คือผมไม่มีคือรายรับรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับแล้วผมมีปัญหามากเลยทั้งในส่วนน้องเรียนในส่วนพ่อแม่ไหนจะเป็นเครื่องค่าใช้จ่ายของตัวเองครับอาจารย์แล้วผมแบบว่าคือตั้งใจทำงานนะตั้งใจหารายรับเข้ามาในครอบครัวแต่สุดท้ายมันก็ไม่พอสุดท้ายปัญหามันก็ตกมาที่เราทุกอย่างเลยครับอาจารย์ฟังคุณโจ้แล้วดูเหมือนกับก็เป็นคนกตัญญูใช่ครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อจะหารายได้ครับ
เพียงแค่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดคือค่าใช้จ่ายมากกว่ารายรับ ใช่ครับบางครั้งคือมันอาจจะเป็นเกิดการจิตตกก็คือแบบบางครั้งอยากจะทำร้ายตัวเองบางครั้งว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดกับปัญหา เกิดกับที่ตัวเราด้วยเพราะว่าหนึ่งแหละคือเราตั้งใจทำงานมากเลย เรารู้สึกว่ามองไปทุกคนมีแฮปปี้ทุกคนมีความสุขอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราตั้งใจทำงาน เราตั้งใจหารายได้ แต่สุดท้ายทำไมผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับ แสดงว่าคุณโจอยากจะดูว่าเอ๊ะจะทำไงให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น ใช่ครับ โอเคครับแล้วเรื่องที่คุณโจภูมิใจคืออะไรครับ ถ้าหากเรื่องของภูมิใจนะครับก็คือหนึ่งคือการที่เราหารายได้หรือว่าหาเงินนะครับได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัวในส่วนหนึ่งที่เราหามาได้ครับอันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยครับ โอเค แล้วคุณโจมองสถานการณ์ตรงนี้เป็นประโยชน์กับตัวเองกับครอบครัวอย่างไร คือหนึ่งมันเป็นแรงผลักดันทำให้เราอะครับรู้สึกว่าเราต้องทำงานให้มากกว่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องมีการแบ่งค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการประหยัดอดออมแล้วก็แบ่งส่วนต่างๆ เพื่อที่จะเป็นจุดเตือของส่วนของครอบครัวด้วยส่วนของเราด้วย แล้วก็ส่วนที่มันฉุกเฉินด้วยครับ โอเคก็วางเหมือนคุณโจถ้าเกิดวางแผนการเงิน ครับ ดีขึ้นอยาก ครั จะ บ วางแผนการเงินที่ดีขึ้น ใช่ครับ โอเค แล้วถ้าเราวางแผนการเงินที่ดีขึ้นสถานการณ์ตรงนี้มันจะดีขึ้นยังไง มันก็จะทำให้เราอะครับมีรู้จักมีรายรับมากขึ้น แล้วก็รู้จักว่าเงินที่ได้มาครับเราต้องแบ่งเป็นสัดส่วนอันไหนบ้างอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะให้ความหมายกับสถานการณ์ตรงนี้ว่าไง ถ้าหากผมว่าอันนี้ก็คือเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงกระตุ้นให้กับเราตั้งใจทำงาน ตั้งใจอดออมตั้งใจประหยัดเพื่อที่จะให้ดูอนาคตของเรามันสดใสขึ้นกว่านี้ โอเค ครับ ในลองสรุปให้อาจารย์ฟังที่คุณโจจะกลับไปทำ ก็คือถ้าหากว่าผมจะกลับไปทำหนึ่งคือ เราต้องตั้งเป้าไว้เลยว่า 10,000 บาทที่เราได้รับมาสมมุตินะเราจะแบ่งใช้เท่าไหร่ แบ่งให้ครอบครัวเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนที่มันจะใช้ฉุกเฉินเราต้องใช้เท่าไหร่ใช่ครับ โอเค เยี่ยมมากเลยคิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นไหม ดีขึ้นครับอาจาร โอ ย์ เคครับขอเสียงปรบมือครับผม เรื่องสมมตินะไม่ใช่เรื่องจริง เห็นโปรเซสอะไรครับ ไม่สนใจโคชชี่อยู่แล้วดูอาจารย์อยู่แล้วนะฮะโคชชี่สมมุติได้เรื่องจริงก็ได้ไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าดูโปรเซสครับที่อาจารย์ก็ถามง่ายๆเห็นไหมง่ายไหมฟังอาจารย์ถามแล้วง่ายไหมก็เนี่ยทำไมเราถามไม่ยากจังวะ คุณผมพูดถูกแล้วทำไมมันว่างจังวะเราต้องสนุกกับการเรียนรู้เอ๊ะทำไมเรายากอาจารย์ทำไมง่าย เชิญค่ะอีกเคสหนึ่งได้ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณหงครับดูอาจารย์เนาะเพราะว่าดูโคชชี่ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเรากำลังสอนที่ตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไม่ชี้แล้วจะไม่ขัดนะครับ แต่ว่าท่านต้องจับให้ออกว่าอาจารย์กำลังถามด้วยประโยคไหนโอเคไหมครับคุณหงเชิญครับ เป็นสถานการณ์จริงนะคะ อาจารย์คะวันนี้มีเรื่องที่จะมาปรึกษาก็ ครับ คือหงอ่ะอยากจะออกกำลังกาย อืม แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา อืม เนื่องจากว่าทุกวันนี้ตอนเช้าอ่ะตื่นตี อืม 4กลับถึงบ้าน2 ทุ่ม อืม นะคะ แล้วก็กิจวัตรประจำวันก็คือเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน ครับ กลับถึงบ้านปุ๊บก็ทานข้าว แล้วก็ช่วยแม่ล้างจานแล้วก็อาบน้ำเข้านอน อืม เพราะว่าตอนเช้าตี 4ต้องตื่นไปทำงานละ โอเค ค่ะ ครับ อาจารย์มีแนวทางยังไงที่จะแบบช่วยให้หงมีเวลาในการออกกำลังกายได้ไหมคะ ได้ครับ ทีนี้คงต้องถามคุณหงนิดนึงการออกกำลังกายจะทำให้คุณหงได้ประโยชน์อะไรครับ สุขภาพแข็งแรงมากขึ้น นอกจากสุขภาพแข็งแรงแล้วคิดว่าจะเกิดประโยชน์อะไรอีกครับ ไม่มีค่ะ อ๋อได้แค่สุขภาพแข็งแรง ใช่ค่ะ อ๋อโอเค แล้วรูปแบบการออกกำลังกายที่คุณหงมองไว้คืออะไรครับ อยากจะได้การออกกำลังกายที่ทำเองในบ้าน แล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใด ๆ ช่วย นึกถึงอะไรขึ้นมาครับ คิดว่านะคะ อืม น่าจะเป็นการเดินขึ้นลงอยู่ภายในบ้าน เพราะว่าพอดีบ้านเนี่ยเป็นตึก4 ชั้น อ๋อ นะคะ ก็คืออาจจะขึ้นลงบันได อืม แต่การออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วหงอ่ะอยากให้ คือถ้าแค่การขึ้นลงเนี่ยคิดเอาเองว่ายังไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายที่ถูกต้อง อืม ในเรื่องของการเดินขึ้นลงบันได โอ อะ เค ค่ะ แล้วที่คุณหงมองมากกว่านี้คืออะไรครับ พูดถึงผมว่าออกกำลังกาย คิดว่าน่าจะเป็นการวิ่ง อืม ที่ทำให้หัวใจอ่ะสูบฉีด อ๋อแรงขึ้น ค่ะ อืม ใช่ค่ะ โอเคครับ ถ้าเกิดมองเรื่องของการวิ่ง โดยที่โฟกัสไปที่การอยู่ที่บ้านด้วย ค่ะ คุณหงกำลังนึกถึงเหตุการณ์อะไรครับ ที่เอื้ออำนวยให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้จากประสบการณ์ของคุณหงเอง วิ่งขึ้นลงในบ้าน ก็อันตรายนิดหน่อย ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นบันได นอกจากในบันไดแล้วเรากำลังนึกถึงตรงไหนที่อันตรายน้อยลง
ถ้าในบริเวณบ้านเลย อืม มันอาจจะคับแคบเกินไปอะค่ะ โอเคครับนอกจากอันตรายนอกจากคับแคบแล้ว เราคงอยากจะวิ่งเพื่อให้สูบฉีดมากขึ้น ค่ะ เรากำลังนึกถึงเหตุการณ์อะไร วิ่งหนีไฟมั้งคะ วิ่งหนีไฟ เวลาเราอยู่ในออฟฟิศอะค่ะที่เขาจะมีการซ้อมวิ่งหนีไฟ โอเคอ่า ค่ะ โอเคแสดงว่าคุณหลงได้สถานที่2 ที่แล้ว ที่ออฟฟิศกับที่บ้าน ค่ะ มีอะไรอีกครับที่คุณหลงคิดว่ามันสามารถสอดคล้องกับนิยามคำว่าออกกำลังกายของคุณหลงได้ ถ้าเป็นที่ออฟฟิศน่ะนะคะ ก็จะทำให้ตัวเองอะกลับบ้านดึกมากขึ้น เพราะทุกวันนี้คือเลิกปุ๊บก็กลับบ้านยังถึงบ้าน2 ทุ่ม ถ้าเรามีการออกกำลังกายที่ทำงานอีกอะก็จะยิ่งทำให้เราอะกลับบ้านดึก นอนดึกสุขภาพก็ยิ่งแย่ค่ะ ครับ คราวนี้ถ้ามาวิ่งที่บ้าน อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือมาวิ่งที่บ้าน ก็อย่างที่บอกมันอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่าคะ ครับ เพราะว่าวิ่งขึ้นลงบันได การออกกำลังกายให้ประโยชน์อะไรกับคุณหงครับ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ครับโอเค เพื่อจะให้คุณหงมีสุขภาพแข็งแรงคุณหงคิดว่าจะออกกำลังกายอย่างไรครับ เป็นคนมีเงื่อนไขเยอะอะค่ะ ครับนี่เข้าใจครับ อุปกรณ์ไม่อยากได้ เพราะว่าเป็นคนคิดว่าซื้อมา ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ครับ ไม่มีเวลาบ้างเปลืองเงินบ้าง ไม่คุ้มกับการลงทุน ขึ้นลงถ้าวิ่งขึ้นลงอย่างที่บอกที่ใช้บันไดก็อาจจะเกิดอันตรายตกพลาดพลั้งลงมาได้เจ็บตัวอีก ครับ หรือถ้าจะวิ่งในทางแบบทางลาดที่ในบริเวณชั้นของบ้านอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะคับแคบไป อืม อย่างเงี้ยค่ะ ครับแล้วการออกกำลังกายให้ประโยชน์อะไรกับคุณหงครับ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ก็ยังยืนยัน เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง คุณหงคิดว่าเราควรต้องทำอย่างไร เพื่อให้เรามีสุขภาพ การมีสุขภาพแข็งแรงแล้ว คุณหงคิดว่าประโยชน์เกิดกับใคร เกิดกับตัวเรา เพื่อให้เราได้ประโยชน์สิ่งนั้นจริงๆ เราสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ที่เราไม่เคยทำ ใช้วิธีอื่น นึกอะไรครับ ที่อยากจะเล่าให้อาจารย์ฟัง การออกกำลังกายประเภทอื่นที่ชอบหัดขึ้นมานะคะ อืม ก็เคยไปตีแบด อืม นะคะ แต่ว่าก็ติดเงื่อนไขตรงที่ว่าต้องโทรจองคอร์ด แล้วเวลาที่คอร์ดว่างอ่ะ อาจจะไม่ตรงกับเวลาของเรา ครับ โอเค ค่ะ นอกจากตีแบด จากตีแบดก็น่าจะเป็นการว่ายน้ มีอะไรครับ ำไม่ชอบรักกีฬาอื่น จริง โค้ชไม่ยากครับ เพราะว่าไม่ใช่เป้าหมายของเขาขอเสียงปรบมือให้คุณหงครับ อันนี้เป็นเคสเพื่อดูโปรเซสของโค้ชโค้ชไม่ได้บังคับใคร เขาเงียบ เพราะเขาเริ่มที่จะต้องคิด เราจังหวะแค่นี้พอ ถามแล้วเขาตอบได้ ไม่ใช่โค้ช โค้ชถามแล้วเขาตอบไม่ได้ เพราะการตอบได้ของเขาคือสภาวะความเคยชิน ที่เขาตอบมาจากเมมโมรีของเขา พอเขาตอบไม่ได้ปุ๊บนั่นแหละครับเขามาอยู่ใน PFC คือโหมดของการคิดเพื่อตระหนัก อาจารย์ย้ำกลับไปที่การออกกำลังกายให้ประโยชน์อะไร การออกกำลังกายให้ประโยชน์อะไรนะครับ สุขภาพแข็งแรงอะไรนะครับ ไม่ใช่เราสรุปครับ ใครต้องสรุปฮะโค้ชเป็นแค่กระจกครับ สอนตั้งแต่เช้าแล้ว ของท่านเป็นไงฮะ YouTube สิซื้อลู่วิ่งสิ อยากจะแนะนำบางคนถนัดโยคะ อาจจะอยากจะแนะนำโยคะนึกออกไหมคือเราฟังคนเขาบอกเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงที่บอกว่าเอาเป็นเคสได้อาจารย์ไม่ติดหรอกครับ เคสสมมุติอะไรก็ได้นะฮะอาจารย์ไม่ติดหรอกครับ เพราะว่าต้องการให้เห็น process แต่คนที่มาสมมุติก็จะตอบอาจารย์ไม่ได้ เพราะจริงๆตั้งใจสมมุติจะมาตอบแล้วพวกเราเป็นไงฮะ
ได้ลองอันนี้ดูยังแล้วจริงๆแล้วคือทำไมต้องไปเครียดกับเขาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราโค้ชเป็นแค่กระจกเงาทำให้เขามองเห็นตัวเอง ถ้าเขารักตัวเองจริงๆเขาไม่มานั่งปรึกษาเราหรอกนึกออกไหมครับพอเรียนโค้ชมืออาชีพก็เหมือนท่านนะครับ ก็เอามาเป็นเคสเล่นๆกันก็สนุกสนานกัน แต่ว่าการเล่นๆกันไม่ได้เป็นประเด็นหรอกเล่นๆได้ แต่ว่าโปรเซสของโค้ชยังยืนยันในโปรเซสตัวเองไหมส่วนใหญ่เราจะหลุดคือเราอยากได้ result เราอยากให้คนอื่นยอมรับว่าโอ้โหโค้ชเก่งมากเขามีปัญหายังโค้ชเขาได้ไม่เกี่ยวเขามีปัญหาเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราโค้ชไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้นแต่โค้ชใช้กระบวนการโค้ชช่วยให้เขาดีขึ้นคนที่ใช้กระบวนการโค้ชที่ถูกจึงถูกเรียกว่าเป็นโค้ชแต่วันนี้เราเรียกตัวเองว่าเป็นโค้ชทั้งที่เราไม่ได้ใช้กระบวนการโค้ชเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะเอาที่สบายใจโค้ชเป็นศาสตร์ที่มีศิลปะสูงมากนะครับเมื่อกี้ท่านได้ยินคนละเรื่องกับที่อาจารย์ได้ยินที่คุณหงพูดมาทั้งหมดอาจารย์ไม่ได้ยินที่คุณหงพูดเลยอาจารย์ได้ยินแต่ว่าทำอย่างไรให้คุณหงมีความเชื่อมั่นในตัวเองถึงทางเลือกที่เพิ่มขึ้นอาจารย์โฟกัสแค่นั้นอาจารย์ไม่เคยไปยุ่งเลยถูกไหมเพราะไม่ได้ยินเลยว่าคุณหงคิดอะไรแต่ได้ยินว่าคุณหงพูดอะไรแล้วก็นึกต่อว่าเอ๊ะจะชวนให้คุณหงมีออปชันเพิ่มขึ้นอย่างไรเพราะคุณหงบอกแต่เรื่องของข้อจำกัดอาจารย์ไม่ได้รู้สึกว่าคุณหงมีข้อจำกัดอาจารย์รู้สึกว่าคุณหงยังมีออปชันน้อยนึกออกไหมครับพวกเราเป็นไงฮะยื้อเหลือเกินเรื่องในใจนึกออกไหมหมั่นไส้มากคุณหงก็แสดงให้เราดูเพื่อให้เราเห็นโปรเซสของการโค้ชการโค้ชดีมากแต่คนเอาไปใช้วันนี้ไม่โอเคเพราะอะไรครับถามแล้วเขาไม่ตอบทำไงถามแล้วเขายื้อทำไงเรื่องของเขาเขาไม่รักตัวเองก็เรื่องของเขาเราทำไมต้องไปรักเขาในขณะที่เขายังไม่รักตัวเองเลยนะครับทุกคนบอกว่าโค้ชถือสปอร์ตโค้ชเรื่องถึงสปอร์ตโค้ชคนที่อยู่ข้างสนามก็เลยเพอร์เซพชันก็เลยผิดโค้ชจริงๆคือนักกีฬาไม่อยากเป็นแชมป์จะต้องใช้โค้ชไหมไม่ต้องใช้เปลืองไปเปล่าๆเนาะนักกีฬาไทยสมัยก่อนเนาะไม่ต้องมีโค้ชหรอกมีแต่เทรนเนอร์เดี๋ยวนี้พอมีโค้ชถ้าเกิดยังจิตใจไม่สู้ก็อย่าไปมีโค้ชเปลืองโค้ชไม่ได้ช่วยอะไรเลยโค้ชแค่มาช่วยทำให้เขาใช้ศักยภาพเขาเต็มที่แต่ตัวเขาเองต้องมีเป้าหมายอยากเป็นแชมป์โลกถูกไหมวันนี้คนมาปรึกษาเราเขาอยากดีขึ้นไหมเราแค่ถาม2 คำถามเขาก็รู้แล้วนะเขาอยากดีขึ้นหรือเปล่าถ้าเขาไม่อยากดีขึ้นต้องใช้เราไหมไม่ต้องโค้ชมีค่ามากกว่าบทบาทอื่นทั่วไปแน่นอนถูกไหมครับแต่เมื่อกี้ท่านได้เรียนรู้โปรเซสอะไรครับคุยกับเพื่อนนี้เมื่อกี้อาจารย์ทำไงท่านเอาไปใช้ตรงไหนได้บ้างอันนี้เป็นแค่เคสเราถึงไปสนใจโคชชี่เราสนใจโปรเซสอาจารย์เช่นครับคุยกับเพื่อนอะไรครับได้เรียนรู้อะไรเมื่อกี้สับสนก็จะอยู่ในนี้ไงครับว่านี่คุยนี่เป็นใครได้ไหมกินพวกเราก็จะขอมีแม่ตีแล้วนะมีคำถามอาจารย์ขออนุญาตคำถามมาบนเวทีเชิญครับก็มีคำถามว่าตอนที่เราเป็นโคชชิ่งเขาค่ะแต่น้องเขาก็จะเล่าสถานการณ์ต่างๆเราก็จะไม่รู้ว่าเราควรจะถามคำถามแบบไหนอีก
อาจารย์ถามพวกเราก่อนเนาะตอนเราฟังเขาเรามองที่เขามีปัญหาหรือเขามีศักยภาพเรามองเขาบวกหรือลบบวกแล้วเราจะไปมาถามไม่ได้ไงถ้าเรามองบวกเราก็ถามที่บวกไงนี่ไงถ้าเราเห็นเขาบวกเช่นเราเห็นเขาบวกไงฮะเมื่อกี้เห็นเขาบวกว่าคือเราถามไม่ได้เพราะเราไปเห็นลบเราถามไม่ได้เพราะเรามีคำตอบเราถามไม่ได้เพราะเรามีอารมณ์กับเขาเราถามไม่ได้เพราะเราอยากช่วยเขาเราถามไม่ได้เพราะเราเอาปัญหาเขามาเป็นของเราสิ่งเหล่านี้คือทำให้เราถามไม่ได้ไม่ใช่เราถามไม่ได้จุดโฟกัสของเราโฟกัสเป็นที่ปัญหาเขาโฟกัสไปที่คิดคำตอบไว้แล้วเรามีคำตอบถามว่าเราจะถามไหมครับความยากของโค้ชคือการฟังและก็ถามคำถามเปิดเชิงบวกท่านต้องฝึกไงฮะอาจารย์นึกบอกว่าเรียนอาจารย์ก็สอนคำถามเปิดทุกคนก็เรียนอ่ะทุกคนก็มาสอนคำถามเปิดถูกไหมฮะแล้วท่านทำไมเปิดไม่ได้ล่ะเพราะว่าการฟังของท่านเป็นไงฮะเมื่อกี้คุณบุ๋มโค้ชได้ไหมไม่ได้ยินอะไรเขาครับปัญหาเวลาได้ยินปัญหาปุ๊บถ้าเราเอาปัญหาเขามาเป็นปัญหาของเราใครจะได้คำตอบครับเราพอเราได้คำตอบเราถามไม่ได้เราก็จะบอกเขาเราก็เลยถามไม่ได้ความยากไม่ใช่ถามความยากคือได้ยินอะไรและจะชวนเขาคิดเรื่องอะไรไม่ใช่จะบอกอะไรเขาชวนคิดเรื่องอะไรนี่ไงเมื่อกี้อาจารย์ถามแต่เรื่องนี้เห็นไหมใช่ไหมได้ประโยชน์อะไรแล้วคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความที่ผมเคยมีประสบการณ์เรื่องอะไรใช่ไหมที่การออกกำลังกายถ้าไม่เอาเรื่องสมมุติเดี๋ยวจะต้องเอาเรื่องจริงมานะครับแล้วจะดูเลยครับคนที่มาเป็นโค้ชที่อาจารย์งงเลยว่าเราคิดได้ไงถ้าไม่ใช่เรื่องสมมุติถ้าเรื่องสมมุติเรายังตอบอย่างที่เตรียมมาตอบไม่ได้เลยนึกออกไหมเกิดอะไรขึ้นกับท่านเกิดอะไรขึ้นกับคุณโหงเกิดอะไรขึ้นกับคุณโจใช่ไหมเตรียมจะมาตอบนึกออกไหมเป็นเรื่องสมมุติแต่ว่าลืมที่จะตอบนะครับความมหัศจรรย์ของโค้ชคือตรงนี้ถ้าเราถามถูกเขาจะคิดส่วนใหญ่เขาไม่คิดเขาตอบเราเพราะเราถามเพื่อต้องการคำตอบนี่ขนาดอาจารย์ถามคุณหงยังเล่าเรื่องเลยนะเพราะคุณหงมีสติมากเลยนึกออกไหมพยายามเล่าเรื่องนะเล่าเรื่องอาจารย์ถามอีกคุณหงก็เล่าเรื่องอีกมีช่วงจังหวะเล่าอะไรต่อดีวะนึกได้เอาตีแบตแต่เห็นไหมได้ยินคำว่าแต่กี่ครั้งเมื่อกี้แต่นั่นคือเริ่ม explain เริ่มอธิบายเดี๋ยวจะลึกไปเนาะอาจารย์ไปต่อนะอันนี้คือสิ่งที่เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปโค้ชน้องมีไหมมีใครคิดว่าจะกลับไปโค้ชน้องไหมใครคิดว่าจะกลับไปโค้ชน้องโอเคประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นการบ้านท่านนะโอเคแค่เล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันเดี๋ยวจะกลับไปโค้ชใครสั้นๆนะครับจะได้เป็นสไลด์ต่อนะฮะนี่เป็นการบ้านพวกเรานะไหวไหมครับตัวนี้นึกเล่าคร่าวๆสักนาทีหนึ่งจะกลับไปโค้ชใครโค้ชเรื่องอะไรพนักงานติดหลุมพรางอะไรก็คือเลือกสไลด์อาจารย์มาเนี่ยน้องอาการไหนเนี่ยที่เราจะกลับไปโค้ชเขาแล้วเราจะโค้ชอย่างไรโอเคเชิญครับหัวข้อคือเนี่ยหัวข้อนี้เชิญครับอาจารย์ก็ให้ท่านได้มีโจทย์แล้วเนาะมีเป้าหมายแล้วอาจารย์ก็ไปต่อนะครับระหว่างที่เราไปโค้ชน้องที่ติดหลุมพรางเนาะอาจารย์ก็ให้โดเนทเพิ่มนะครับเราไปสังเกตครับน้องที่ติดหลุมพรางนั้นเขาเกิดจากสาเหตุอะไรก็มีสาเหตุเหล่านี้เราจะได้รีสอร์ทเพิ่มนะฮะเวิร์กช็อปเมื่อกี้ท่านทำ goal setting แล้วเนาะแล้วอาจารย์ก็ให้วิเคราะห์หลุมพรางมาจากสาเหตุอะไรบ้างอาจารย์ก็พูดไปบ้างแล้วถูกไหมฮะพูดไปบ้างแล้วเพื่อให้ท่านเป็นไกด์ไลน์ก่อนที่จะเข้าสู่ดูการโค้ชของอาจารย์ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นทฤษฎีให้นะครับเช่นต้องไปหาให้เจอครับสาเหตุของน้องกลัวในเรื่องต่างๆฝ่าความกลัวเป็นจินตนาการของเขาเราว่าเขาไม่ได้เนาะนะครับเขามีจินตนาการซึ่งมันเป็นเชิงลบหน้าที่เราก็จินตนาการเหตุการณ์ต่างๆเป็นเชิงลบนะครับ
เกิดสภาวะอารมณ์เชิงลบขึ้น มีอารมณ์ใช้อารมณ์นะฮะมองไม่เห็นคุณค่าและประโยชน์ของงานนึกออกไหมครับมองไม่เห็นคุณค่าและประโยชน์ของงาน หน้าที่เราก็ชวนไปคุยเรื่องประโยชน์ที่ว่างานจะได้ประโยชน์อะไรนะถ้าเรารู้สาเหตุปุ๊บฟังเขาเรารู้สาเหตุเราก็ใช้คำถามชุดนี้ได้ถูกไหมครับโทษนะครับใช้คำถามชุดนี้ได้โอเคนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพาไปต่อนะครับไม่ต้องห่วงนะครับใส่รีสอร์ทก่อนขาดความมั่นใจในตัวเองเห็นไหมฮะก็ทำให้เขาเล่าเรื่องภาคภูมิใจนึกออกไหมครับมองออกไหมมีความคิดเชิงลบต่อผู้อื่นก็มองผู้อื่นด้านไม่ดีทั้งนั้นนะครับน้องเราส่วนใหญ่ก็มาปรึกษาเราที่ว่าคนอื่นไม่ดีตัวเขาเป็นไงฮะดีถูกรังแกถูกไหมฮะเราก็ไม่ไปว่าเขานะอย่าไปว่าเขานะแต่เรารู้สาเหตุแล้วนะอันนี้ให้รู้สาเหตุนะอย่าไปว่าเขาพี่ว่าเธอน่าจะเปลี่ยนความคิดของเธอบ้างนะอันนี้ไม่เอาโอเคเธอคิดว่าคนหัวหน้าเธอเนี่ยมีคุณค่าอะไรเธอคิดว่าหัวหน้ามีเจตนาอะไรเธอคิดว่าผู้อื่นเขาตั้งใจอะไรนะครับให้ชวนเขามองด้านดีคิดบวกใช้ข้ออ้างและข้อแก้ตัวมากเกินไปนะครับแต่เยอะไปจับแต่นะเดี๋ยวกลับไปนั่งฟังนะโอเคกดพอดีพี่ได้ยินเธอนะมีแต่5 ครั้งโอเคไหมแต่5 ครั้งหลังจากประโยคแต่แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่จะชวนคุยแล้วเพราะแต่เป็นข้ออ้างนะเราก็มาให้เขาขยายความข้ออ้างเขาเกิดอะไรขึ้นเหรอก็ตรงนี้ไม่อยากเปลี่ยนแปลงอยากอยู่ในพื้นที่ที่เขาคุ้นเคยก็ไม่อยากออกจากคอมฟอร์ตโซนเห็นไหมฮะถ้าเรารู้สาเหตุอันนี้เป็นซอฟต์สกิลอย่างเดียวนะฮะมันมีสาเหตุที่เป็น knowledge skill แต่อันนี้เป็นเรื่อง soft skill เป็น attitude นะฮะพวกเนี้ยเป็น mindset ของเขาหน้าที่เราเป็นไงครับเดี๋ยวเราก็ไปแก้เนาะโน้ตนิดนึงคุยกับเพื่อนนิดนึงน้องคนนี้ที่เดี๋ยวเราจะไปโค้ดเนี่ยคิดว่าเขามีสาเหตุมาจากอะไรเนี่ยที่เขามีอาการอย่างนั้นเชิญครับค่อยๆสะสมไปน้องคนนี้มีสาเหตุอะไรไม่ได้เป็นจัดเขานะแค่เดาแค่เดาโอเคพอรู้แล้วก็ส่วนใหญ่ติดข้อไหนเดี๋ยวอาจารย์ไกด์ให้นิดหน่อยก่อนข้อไหนนี่แหละฮะเกิดสภาวะอารมณ์เชิงลบเช่นโอเคสวัสดิการที่สู้ที่อื่นไม่ได้โอเคเธอคิดว่าสวัสดิการของที่นี่ที่เธอรู้สึกชอบคือเรื่องอะไรเขามีอารมณ์ลบเพราะเขาไปเห็นด้านไม่ดีของเรื่องนั้นหน้าที่เราก็ชวนเขามาดูด้านดีไม่เชื่อนะท่านลองดูนะท่านลองนึกถึงคนที่ท่านไม่ชอบสักคนมีไหมนึกในใจนะอย่าบอกอาจารย์หน้าลอยนะโอเคเห็นข้อไม่ดีอะไรของเขาโอเคไหมนั่นนะทีนี้คนนี้ก็น่าจะมีข้อดีบ้างโอเคเขามีข้อดีอะไรครับถ้าไม่มีเปลี่ยนคนเพราะว่าเราจะเช็คสภาวะเราเห็นข้อไม่ดีของเขาเราเลยรู้สึกไม่ดีถ้าเกิดเราไปเห็นข้อดีของเขาเราจะรู้สึกไงกับเขาครับก็ดีขึ้นโอเคไหมเอางี้ดีกว่าถามพวกเราสนุกเรื่องเปลี่ยนสภาวะเนี่ยเมื่อเช้ามีใครรู้สึกหมั่นไส้อาจารย์มากเลยตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่งยังหมั่นไส้เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้หมั่นไส้ใครรู้สึกกับอาจารย์ดีขึ้นกว่าเมื่อเช้าใครรู้สึกกับอาจารย์ดีขึ้นกว่าเมื่อเช้ามีความคิด
อะไรนะคะไม่ได้รู้สึกอะไรอ๋อไม่รู้สึกโอเคโอเคต้องการให้เห็นเช็คแค่นี้เองแค่นี้เอาเป็นว่า เรารู้สึกไม่ดีกับใคร เพราะเราไปเห็นข้อไม่ดีเขาถูกไหมอันนี้เห็นไหมครับเป้าหมายคือน้องเห็นสวัสดิการที่เขาอยากแล้วไม่ได้เขาก็เลยไปโฟกัสที่เขาไม่ได้เขาก็เลยรู้สึกไม่ดี เราก็ชวนเขามาโฟกัสที่เขาได้ และเขาชอบที่เขามีไหมมีเขาต้องมีแน่เขารู้สึกไงฮะความรู้สึกมันก็ปัดลาแค่นี้ก็ตรงนี้เข้าใจพี่แต่มันตรงนี้น่าจะได้นะครับโอเคแล้วตรงไหนที่เธอคิดว่าที่เรามีมากกว่าที่อื่นต้องมีแน่นอนไม่ต้องไปแย้งเขาเรียกว่าเปลี่ยนจุดโฟกัสเปลี่ยนจุดโฟกัสคือเขายังอยู่ในที่เดิมแต่เขาเปลี่ยนความรู้สึกได้เช่นขับรถไปรถติดเราหงุดหงิดแล้วเราทำไงครับกลับรถติดแต่เราไม่หงุดหงิดเราทำไงฮะฟังเพลงเล่นลาเขาบอกว่าเราแค่เปลี่ยนโฟกัสเราไปทำในสิ่งที่เราชอบบนสภาวะที่เราไม่ชอบแค่นี้เองครับนี่คือเทคนิคของโค้ชง่ายๆคือเปลี่ยนจุดจดจ่อของเขาครับไม่ต้องถามอะไรยากถามง่ายๆเขาไปรู้สึกไม่ดีเราก็ถามว่าแล้วที่เขารู้สึกดีมีอะไรบ้างง่ายไปไหมก็ทำแค่นี้เองเนี่ยอาจารย์ให้ดูสไลด์ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านจับไม่ได้ก็มาถึงตรงนี้เนี่ยมองบวกถูกไหมเห็นประโยชน์ถูกไหมชมตัวเองรักตัวเองใช่ไหมฮะเขามีข้อดีอะไรนึกออกไหมประสบการณ์นะประสบการณ์ที่ดีของเขาเป็นอะไรบ้างง่ายไหมถามง่ายไหมถ้าไปถามอะไรยากไม่ต้องถามอะไรยากแต่ต้องรู้ว่าสาเหตุเขามาจากอะไรสาเหตุมาจากอะไรปุ๊บเราก็ถามในมุมอื่นเห็นไหมยังไม่เชื่อใช่ไหมยังเป็นบีลีฟเก่าอยู่ใช่ไหม